ขณะที่กำแพงเพชรนะคะทั้งลมทั้งฝนค่ะจุดนี้ก็หนักเลยทีเดียวที่อำเภอคลองขลุงปรากฏว่ามีต้นไม้โค่นหลายจุดแล้วที่สำคัญก็คือสวนพริกของพี่น้องเกษตรกรที่นั่นกำลังจะเตรียมเก็บขายเลยค่ะปรากฏว่าพายุฝนพัดถล่มใบร่วงกิ่งหักเม็ดพริกนี่ร่วงเต็มพื้นเลยนะคะตอนนี้นี่พริกราคากำลังดีมากเลยนะครับกิโลกรัมละ36 บาทเพราะฉะนั้นถือว่าเรื่องนี้ก็กระทบกับเกษตรกรผู้ปลูกพริกทีเดียวดูแล้วก็น่าเห็นใจนะคะปีนี้พริกราคาดีด้วยค่ะเห็นบอกกิโลกรัมหนึ่งเนี่ย36 บาทนะคะคือพริกที่มันร่วงลงมาเนี่ยครับก็พอเก็บขายได้แต่ว่าราคามันก็จะตกลงนะครับเพราะคุณภาพมันไม่สดใหม่ก็จะเหลือประมาณสัก10 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัมจากที่ควรจะขายได้เกือบ40 บาทต่อกิโลกรัมด้วยกันก่อนหน้านี้ก็แล้งคราวนี้ก็มาเจอฝนอีกนะคะพริกเสียหายเยอะเลยถ้าเม็ดพริกที่ยังคาอยู่ที่ต้นแน่นอนเจอฝนก็กลายเป็นเชื้อราเป็นกำลังใจให้